ชนแก้วหน่อยเพื่อนคืนนี้ยังอีกยาวไกลชนแก้วหน่อยเพื่อนคืนนี้ยังอีกยาวไกลฉันต้องกลับแล้วมิ้นโทรตาม3 สายแล้วฉันต้องกลับแล้วมิ้นโทรตาม3 สายแล้วเอานะอีกแก้วเดียวค่อยกลับเอานะอีกแก้วเดียวค่อยกลับฮัลโหลมิ้นเดี๋ยวผมกำลังจะกลับแล้วนะฮัลโหลมิ้นเดี๋ยวผมกำลังจะกลับแล้วนะรีบกลับมาเลยนะ ดึกมากแล้วรีบกลับมาเลยนะ ดึกมากแล้วครับขออีกครึ่งชั่วโมงนะครับขออีกครึ่งชั่วโมงนะวางสายแล้วก็มาสนุกต่อสิเพื่อนวางสายแล้วก็มาสนุกต่อสิเพื่อนแก้วเดียวนะแก้วเดียวนะ Oh, you will be home soon. มิ้นยังไม่นอนอีกเหรอมิ้นยังไม่นอนอีกเหรอทำไมมาดึกรู้ไหมตอนนี้กี่โมงแล้วทำไมมาดึกรู้ไหมตอนนี้กี่โมงแล้วครับครับอะไรตอบมาครับอะไรตอบมาหน้าเพื่อนขอให้อยู่ต่อหน้าเพื่อนขอให้อยู่ต่อไปอาบน้ำเร็วๆเลยไปอาบน้ำเร็วๆเลยผมขอนอนที่โซฟาแล้วกันไม่ไหวแล้วผมขอนอนที่โซฟาแล้วกันไม่ไหวแล้วมิ้นเธอทำอะไรน่ะเธอจะไปไหนมิ้นเธอทำอะไรน่ะเธอจะไปไหนเก็บของไงฉันทนไม่ไหวแล้วเก็บของไงฉันทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวสิคุยกันก่อนเมื่อคืนผมขอโทษเดี๋ยวสิคุยกันก่อนเมื่อคืนผมขอโทษเธอเมาเละมาแบบนี้เป็นสิบครั้งแล้วฉันไม่ชอบเธอเมาเละมาแบบนี้เป็นสิบครั้งแล้วฉันไม่ชอบผมสัญญาว่าจะเลิกเที่ยวจริงๆนะผมสัญญาว่าจะเลิกเที่ยวจริงๆนะถ้าเธอไม่คิดจะเปลี่ยนฉันไปก็ได้ถ้าเธอไม่คิดจะเปลี่ยนฉันไปก็ได้มิ้นอย่าไปเลยนะมิ้นอย่าไปเลยนะเราเลิกกันเถอะฉันจะไปอยู่คนเดียวเราเลิกกันเถอะฉันจะไปอยู่คนเดียว มิ้น Don't call me anymore. We're done. เอกสารตรงนี้ตัวเลขผิดนะเอกสารตรงนี้ตัวเลขผิดนะฮะตรงไหนครับพี่นัทฮะตรงไหนครับพี่นัทยอดขายเดือนนี้มันหายไป1ยอดขายเดือนนี้มันหายไป1ขอโทษครับพี่ผมเบลอๆนิดหน่อยเดี๋ยวแก้ให้ครับขอโทษครับพี่ผมเบลอๆนิดหน่อยเดี๋ยวแก้ให้ครับช่วงนี้ดูเหม่อลอยนะไม่มีสมาธิเลยช่วงนี้ดูเหม่อลอยนะไม่มีสมาธิเลยมีเรื่องเครียดนิดหน่อยครับพี่มีเรื่องเครียดนิดหน่อยครับพี่พักบ้างนะอย่าฝืนพักบ้างนะอย่าฝืนขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณครับพี่นัทคืนนี้ร้านเดิมเปล่าเพื่อนสุกแล้วนะคืนนี้ร้านเดิมเปล่าเพื่อนสุกแล้วนะไม่ล่ะวันนี้ฉันขอบายไม่ล่ะวันนี้ฉันขอบายอ้าวอกหักแล้วจะหมกตัวทำไมออกมาดื่มดิอ้าวอกหักแล้วจะหมกตัวทำไมออกมาดื่มดิ ไม่อยากดื่มแล้วแค่นี้นะ ไม่อยากดื่มแล้วแค่นี้นะ
อ้าว เอก มาทำอะไรที่นี่ อ้าว เอก มาทำอะไรที่นี่ เฮ้ยก้องไม่เจอกันนานเลย เฮ้ยก้องไม่เจอกันนานเลย ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แค่มาเดินเล่นเฉยๆนะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แค่มาเดินเล่นเฉยๆนะ เพิ่งเลิกกับแฟน ชีวิตพังไปหมดเลย เพิ่งเลิกกับแฟน ชีวิตพังไปหมดเลย เอางี้ ลองมาวิ่งด้วยกันไหม เอางี้ ลองมาวิ่งด้วยกันไหม วิ่งเหรอ ฉันไม่ได้ออกกำลังกายมันหลายปีแล้วนะ วิ่งเหรอ ฉันไม่ได้ออกกำลังกายมันหลายปีแล้วนะ แรกๆก็เหนื่อยแหละ แต่มันช่วยระบายความเครียดได้ดีมาก แรกๆก็เหนื่อยแหละ แต่มันช่วยระบายความเครียดได้ดีมาก จริงเหรอ มันจะช่วยได้ไหม จริงเหรอ มันจะช่วยได้ไหม มันทำให้โฟกัสกับตัวเองมากขึ้น พรุ่งนี้6 โมงเย็นเจอกันตรงนี้นะ มันทำให้โฟกัสกับตัวเองมากขึ้น พรุ่งนี้6 โมงเย็นเจอกันตรงนี้นะ ลองดูก็ได้ ลองดูก็ได้ You should really start jogging. It feels amazing. Maybe someday. For now, I just enjoy watching. ปกตินายวิ่งวันละกี่กิโลเหรอ ปกตินายวิ่งวันละกี่กิโลเหรอ ประมาณ 5-10 กิโลน่ะ ประมาณ 5-10 กิโลน่ะ โห วิ่งได้ยังไงทุกวัน ฉันเพิ่งวิ่งไป2 กิโลเอง โห วิ่งได้ยังไงทุกวัน ฉันเพิ่งวิ่งไป2 กิโลเอง ค่อยๆ ปรับตัวไป เดี๋ยวก็ชิน ค่อยๆ ปรับตัวไป เดี๋ยวก็ชิน ก้อง ฉันไม่ไหวแล้ว ก้อง ฉันไม่ไหวแล้ว ก้าวต่อไปเพื่อน อีกนิดเดียว ก้าวต่อไปเพื่อน อีกนิดเดียว วันนี้วิ่งไกลกว่าเมื่อวานอีกนะ วันนี้วิ่งไกลกว่าเมื่อวานอีกนะ นายเก่งขึ้นเยอะเลยนะเอก นายเก่งขึ้นเยอะเลยนะเอก ฉันเลิกดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดเลย รู้สึกร่างกายเบาขึ้น ฉันเลิกดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาดเลย รู้สึกร่างกายเบาขึ้น รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมล่ะ รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ใช่ ทำงานก็มีสมาธิ กลางคืนก็หลับสนิท ใช่ ทำงานก็มีสมาธิ กลางคืนก็หลับสนิท กีฬาเปลี่ยนชีวิตจริงๆ นายมาถูกทางแล้ว กีฬาเปลี่ยนชีวิตจริงๆ นายมาถูกทางแล้ว ขอบใจนายมากนะก้อง ขอบใจนายมากนะก้อง 1 ปีต่อมา นายวิ่งมาครบปีแล้วนะ นายวิ่งมาครบปีแล้วนะ เร็วจัง เหมือนเพิ่งเริ่มเมื่อวานเอง เร็วจัง เหมือนเพิ่งเริ่มเมื่อวานเอง ปลายปีนี้มีงานกรุงเทพมาราธอน สนใจลงสมัครไหม ปลายปีนี้มีงานกรุงเทพมาราธอน สนใจลงสมัครไหม งานใหญ่เลยนะ ฉันจะไหวเหรอ งานใหญ่เลยนะ ฉันจะไหวเหรอ ไหวสิ นายฟิตกว่าเมื่อก่อนเยอะ ไหวสิ นายฟิตกว่าเมื่อก่อนเยอะ งั้นฉันขอลองฮาล์ฟมาราธอน21 กิโล งั้นฉันขอลองฮาล์ฟมาราธอน21 กิโล ยอดเยี่ยม เดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้ ยอดเยี่ยม เดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้ นี่เป็นเป้าหมายใหม่ของฉันเลย นี่เป็นเป้าหมายใหม่ของฉันเลย โห ตี 3 คนเยอะมากเลย โห ตี 3 คนเยอะมากเลย นี่แหละเสน่ห์ของงานวิ่งมาราธอน นี่แหละเสน่ห์ของงานวิ่งมาราธอน รู้ไหมปีนี้เอลิอุดคิปโชเก้มาวิ่งในวันเปิดงาน Bangkok Marathon ด้วยนะ รู้ไหมปีนี้เอลิอุดคิปโชเก้มาวิ่งในวันเปิดงาน Bangkok Marathon ด้วยนะ ใครเหรอ ไม่รู้จักเลย ใครเหรอ ไม่รู้จักเลย
เป็นนักวิ่งที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกมาราธอน2 สมัยซ้อน เป็นนักวิ่งที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกมาราธอน2 สมัยซ้อน แล้ววิ่งฟูลมาราธอนได้ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเป็นคนแรก แล้ววิ่งฟูลมาราธอนได้ต่ำกว่า2 ชั่วโมงเป็นคนแรก โห สุดยอดไปเลย น่าตื่นเต้นมาก โห สุดยอดไปเลย น่าตื่นเต้นมาก อากาศตอนเช้ามืดเย็นสบายดีนะ อากาศตอนเช้ามืดเย็นสบายดีนะ ไม่เคยเห็นบรรยากาศงานวิ่งที่กรุงเทพแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็นบรรยากาศงานวิ่งที่กรุงเทพแบบนี้มาก่อนเลย ยืดกล้ามเนื้อให้พร้อมนะ ใกล้ปล่อยตัวแล้ว ยืดกล้ามเนื้อให้พร้อมนะ ใกล้ปล่อยตัวแล้ว ฉันตื่นเต้นนิดหน่อย ฮาล์ฟแรกในชีวิต ฉันตื่นเต้นนิดหน่อย ฮาล์ฟแรกในชีวิต ไม่ต้องเกรง วิ่งตามเพสที่ซ้อมมา ไม่ต้องเกรง วิ่งตามเพสที่ซ้อมมา 3 2 1 เริ่มได้ครับ 3 2 1 เริ่มได้ครับ ไปกันเถอะ ลุย ไปกันเถอะ ลุย เจอกันที่เส้นชัยนะ เจอกันที่เส้นชัยนะ ทำได้แล้ว 21 กิโล ทำได้แล้ว 21 กิโล ยินดีด้วยเพื่อน ถ่ายรูปลงโซเชียลหน่อยสิ ยินดีด้วยเพื่อน ถ่ายรูปลงโซเชียลหน่อยสิ จัดไป ขอแคปชั่นเท่ๆหน่อย จัดไป ขอแคปชั่นเท่ๆหน่อย มิ้นท์มากดไลค์รูปฉัน มิ้นท์มากดไลค์รูปฉัน แฟนเก่าในนี่เขาคงตามดูนายอยู่นะ แฟนเก่าในนี่เขาคงตามดูนายอยู่นะ ฉันควรโทรหาเขาดีไหม ฉันควรโทรหาเขาดีไหม โทรเลย นายเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้ว โทรเลย นายเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้ว สวัสดีครับ ผมเห็นมิ้นท์กดไลค์รูปที่เพิ่งโพสต์เลยโทรมาทักทาย สวัสดีครับ ผมเห็นมิ้นท์กดไลค์รูปที่เพิ่งโพสต์เลยโทรมาทักทาย สวัสดีค่ะ ฉันก็กดไปอย่างนั้นแหละ สวัสดีค่ะ ฉันก็กดไปอย่างนั้นแหละ สบายดีไหม สบายดีไหม สบายดีค่ะ ยินดีด้วยที่วิ่งจบนะ สบายดีค่ะ ยินดีด้วยที่วิ่งจบนะ ขอบคุณนะ ก็จะถึงวันนี้ก็เหนื่อยเลย ขอบคุณนะ ก็จะถึงวันนี้ก็เหนื่อยเลย เอกดูสุขภาพดีขึ้นมากเลยนะ เอกดูสุขภาพดีขึ้นมากเลยนะ ผมเลิกดื่มมาเป็นปีแล้วล่ะ หันมาดูแลตัวเองจริงจัง ผมเลิกดื่มมาเป็นปีแล้วล่ะ หันมาดูแลตัวเองจริงจัง ดีใจด้วยจริงๆที่วิ่งจบฮาล์ฟมาราธอนได้ ดีใจด้วยจริงๆที่วิ่งจบฮาล์ฟมาราธอนได้ มิ้นเย็นนี้ว่างไหม มิ้นเย็นนี้ว่างไหม เราไปทานข้าวกันสักมื้อได้ไหม เราไปทานข้าวกันสักมื้อได้ไหม ได้สิ แต่วันนี้ฉันไม่ว่าง พรุ่งนี้ดีไหม ได้สิ แต่วันนี้ฉันไม่ว่าง พรุ่งนี้ดีไหม ดีเลยครับ แล้วเจอกันนะ ดีเลยครับ แล้วเจอกันนะ เป็นไงบ้างเพื่อน เป็นไงบ้างเพื่อน ขอบใจนายมากนะก้อง วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ขอบใจนายมากนะก้อง วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย Okay. See you tomorrow. ขอบคุณนะที่มาเจอผมวันนี้ ขอบคุณนะที่มาเจอผมวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะ มินก็อยากเจอเอกเหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ มินก็อยากเจอเอกเหมือนกัน 1 ปีที่ผ่านมามิ้นเป็นยังไงบ้าง
1 ปีที่ผ่านมามิ้นท์เป็นยังไงบ้าง ก็เรื่อยๆค่ะทำงานหนักเหมือนเดิม ก็เรื่อยๆค่ะทำงานหนักเหมือนเดิม แล้วเอกล่ะ นอกจากวิ่งแล้วทำอะไรอีกบ้าง แล้วเอกล่ะ นอกจากวิ่งแล้วทำอะไรอีกบ้าง ทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ ทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้นครับ เอกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เอกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เพราะเหตุการณ์วันนั้นแหละที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะเหตุการณ์วันนั้นแหละที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เราไปหาอะไรกินกันไหม เดินมาเหนื่อยแล้ว เราไปหาอะไรกินกันไหม เดินมาเหนื่อยแล้ว ได้สิครับ เดี๋ยวผมพาไปร้านประจำ ได้สิครับ เดี๋ยวผมพาไปร้านประจำ